บ่ได้ดอกฝนตกลิ้นตกมัดมือนี่วันนี้อากาศดีดีแบบเปียกๆแฉะๆก็เลยได้กินต้มมาม่าวันนี้กินตามเกิดตามมีมื้อนี้ถ้าก็แซ่บอยู่ดอกถ้าก็ตามมีตามเกิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บดูนี่บักแตงงอบักแตงงอหนังไก่ที่เป็นของมีหนังไก่อยู่กินตามเกิดตามมีมื้อนี้ออกไปนั่งข้างนอกเพราะได้ฝนตกลิ้นหนังไก่เอาข้างไว้หนังไก่กรอบสวัสดีครับนุ่มคำลาสวัสดีครับหนุ่มคำลาเดี๋ยวหาเนื้อเค็มไหนก่อนผู้สันมันสิผู้เห็นลงไรแล้วมันยังไม่ค่อยมันไม่เห็นอะไรคอมเมนต์เนาะมันคำลาครับNAL A Family แล้วกันเนาะ Family หนุ่มคำล่าหนุ่มคำล่าผ้าแซ่บมันเขียนไว้เพื่อเขียนไว้มันนำบ่เห็นนั่งหาคอมเมนต์ไม่เห็นไม่ไปอีกมาหมาเพี้ยวๆเลยมือนี่บ่มีหยัง